ใหญ่ๆครับพี่น้องครับไดโนเสาร์ประจำสวนครับผมเห็นไหมพี่น้องไดโนเสาร์ประจำสวนครับผมพาไปเบิ้งหูหรอว่าเบิ้งโตมันครับนี่ครับโอ้ยแพงฝุ่นละตอดเงาใส่พร้อมลุงละเบิ้งใหญ่ๆเลย ใหญ่ๆเหรอเรามาผีแล้วพัวเขาหูเราพี่น้องเอ้ยกูละเขาหูหลุดไปเดี๋ยวกูละพี่น้องแง่สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็มาพอครับในโชคเจริญรัตนะใช่แนวตามเคยนะครับวันนี้ที่พามาเบิ้งหู้แง่ครับพี่น้องไผ่บ่เคยเห็นหู้แง่ครับนี่ครับหู้แง่ใหญ่ครับเป็นสัตว์เลี้ยงประจำสวนประจำไรโชคเจริญรัตนะเลยครับเนี่ยก็คือพวกกินนะครับตัวหลักไปนะครับนี่ครับหู้แง่ใหญ่ครับหู้ที่เป็นลักษณะแบบนี้ครับนี่ห้อยผมแลนเขานะครับผมไล่เขาหันนะครับเจอคนไล่แล้ววันนี้ย่างไปเลยพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ้งอีกสวนห้องเลี้ยงแง่ไปเป็นถ้าเกิดว่าช่วงฝนตกดิแลนส่วนกันแล้วพี่น้องหลายครับว่าหันโอเมนตัวหนึ่งมันแลนอยู่นี่แหละนี่ครับอีกตัวหนึ่งนี่ครับแลนเขานี่ครับนี่ครับหูมันตัวหนึ่งอันนี้ตัวเมียครับแลนเขาหันนี่กันอันนี้อันนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับแถวนี้อันนี้หูที่สองครับย่างมีอีกกระติพ่ออีกพี่น้องหูในเลี้ยงกันเลยต่อไปนี่นะครับนี่หูที่สามครับนี่เป็นใหญ่ๆครับพี่น้องใหญ่เลยครับตัวนี้ครับหันต่องอใส่ผมครับตัวนี้มันต้องให้ฝนตกก่อนมันยังค่อยขุ่นข้นก็อยู่นี่ก็เคยให้อาหารไก่มันกินนะครับมันก็มากินอยู่แต่ว่าถ้าข้นมากปุ๊บมันขยันเนาะก็แลนหนีแลนเขาหูเดี๋ยวอีกวะเท่านี้ว่ามันเป็นตัวหนึ่งอยู่เท่านี้แหละแลนไปใส่นอมันแลนออกมาหนีแล้วกันนี่ครับแต่ละเน้นมาแถวนี้บ่เห็นหูครับบ่เห็นหูตัวหลายครับแง่อยู่ในสวนหลายครับไม่ยุ่งสิแล้วครับพี่น้องเดินแลนส่วนกันอยู่หากินครับพี่น้องแง่ผู้ใหญ่คนนึงครับโอ้งามเลยครับมันอยู่ใหม่ๆแง่สมัยนี้หายากแล้วครับพี่น้องค่อยมีดอกแต่ว่าอยู่สวนอนุรักษ์ไว้นะครับบ่กินมันนะครับอยู่ตามนี้นะครับเนี่ยตามขางสวน